ชิงอำนาจโลกอเมริกาใต้ ภาคอุตสาหกรรมและขนส่ง สื่อต่างประเทศรายงานว่า ในปี 2568 คาดการเศรษฐกิจ GDP ที่ใหญ่ที่สุดในโลก จัดตามอำนาจการซื้อหรือ PPP อันดับหนึ่งคือจีนมูลค่า 1,290 ล้านบาท อันดับสองคือสหรัฐมูลค่า 1,012 ล้านบาท น้อยกว่าจีน 12.7% จากกรณีการประชุมสุดยอดผู้นำเศรษฐกิจครั้งที่ 31 หรือ APEC ที่เมืองลิมาประเทศเปรูทวีปอเมริกาใต้มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงศูนย์กลางอำนาจโลกจากเดิมสหรัฐไปเป็นจีนฝ่ายจัดระเบียบโลกใหม่ทั่วโลกจับตาเมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนเดินทางถึงเปรูได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมิตรภาพด้วยพรมแดงดอกไม้และทหารกองเกียรติยศจากสนามบินถึงทำเนียบโดยมีประธานาธิบดีดีนาโบลัวเตผู้นำเปรูพาเดินผ่านแถวกองเกียรติยศที่แสดงดุริยางค์ทหารแต่เมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐไปถึงเจ้าภาพไม่ได้จัดพรมแดงไม่ได้มอบดอกไม้และไม่มีทหารกองเกียรติยศต้อนรับใดๆเงียบสนิทการถ่ายภาพแม้จะจัดตำแหน่งยืนตามตัวอักษรประเทศแต่ผู้นำสหรัฐถูกจัดให้ยืนแถวหลังไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆเหมือนงานประชุมสมัยก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ไปเรียกให้ยืนแถวหน้าตรงกลางคู่กับจีนและเจ้าภาพทำให้เขาละล้าละลังเดินมาเข้าแถวตามตำแหน่งเป็นคนสุดท้ายนอกจากนี้ผู้นำจีนเพิ่งทำพิธีเปิดท่าเรือขนส่งชานเคประเทศเปรูเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแต่อยู่หลังบ้านของสหรัฐโครงการมีมูลค่า 125,280 ล้านบาทเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ1แถบ1เส้นทางของจีนซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างทวีปอเมริกาใต้และทวีปเอเชียชิงส่วนแบ่งผลประโยชน์ไปจากสหรัฐกันซึ่งหน้าผู้นำจีนระบุว่าพร้อมที่จะทำงานร่วมกับเปรูในการกำเนิดทางเดินบกและทะเลสายใหม่โดยมีท่าเรือชานเคเป็นจุดเริ่มต้นในทวีปละตินอเมริกาเชื่อมกับท่าเรือในนครเซี่ยงไฮ้ของจีนในทวีปเอเชียโดยปกติแล้วเรือจากเปรูจะต้องแล่นอ้อมไปถึงรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐก่อนจึงจะมีสินค้าเพียงพอที่จะแล่นข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกได้แต่ด้วยท่าเรือแห่งใหม่นี้สามารถรองรับสินค้าได้มากขึ้นเรือสามารถแล่นตรงลัดไปยังจีนได้เลยช่วยลดเวลาเดินทางได้หลายสัปดาห์และลดค่าใช้จ่ายการขนส่งอย่างมากผลพวงจากที่โรงงานรถยนต์ฟอร์ดของสหรัฐต้นทุนสูงจนเกิดการล้มละลายทางธุรกิจในบราซิลบริษัทรถยนต์ BYD ของจีนจึงเข้าควบคุมกิจการโรงงานของสหรัฐจากนั้นลงทุนเพิ่ม 34,800 ล้านบาทกลายเป็นโรงงานผลิตรถยนต์จีนในบราซิลจ้างงานเพิ่มทันที 15,000 ตำแหน่งโดยมีกำหนดเริ่มการผลิตใน1เดือนปีแรก 2568 คาดว่าจะผลิตได้ 150,000 คันและเพิ่มขึ้นเป็น 300,000 คันภายในปี 2571 บราซิลเป็นตลาดต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดของรถยนต์ BYD โดยมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง 8 เท่าในปี 2566 จีนได้ขยายการนำเข้าผลิตภัณฑ์ของบราซิลและบริษัทจีนอื่นๆก็ได้เข้าซื้อโรงงานที่ย่ำแย่ที่นี่ความสัมพันธ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างสองชาตินี้ที่เป็นพันธมิตรกลุ่มบลิกข้อมูลช่วงมกราคมถึงตุลาคม 2567 จีนส่งออกรถยนต์ไปต่างประเทศรวม 4.86 ล้านคันเฉพาะเดือนตุลาคมเดือนเดียวจีนส่งออกรถยนต์ไปต่างประเทศจำนวน 542,000 คันช่วง10เดือนแรกขายรถยนต์ภายในประเทศจำนวน 24.6 ล้านคันเพิ่มขึ้น 2.7% เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาในช่วงเดียวกันโดยเฉพาะยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเติบโตอย่างมากในเดือนตุลาคมมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้า 1.46 ล้านคันเติบโตขึ้น 49.6% จากปีก่อนประเมินว่าสหรัฐจะสูญเสียมูลค่าธุรกิจและผลประโยชน์จำนวนมากในทวีปอเมริกาใต้ส่วนจีนจะมีอิทธิพลมากขึ้นเหนือทวีปนี้รวมทั้งเข้าถึงทรัพยากรพลังงานน้ำมันและแร่หายากมากขึ้นทวีปอเมริกาใต้จะต้องพึ่งพาเปรูและจีนมากขึ้นทดแทนการพึ่งพาสหรัฐที่ผกผันลดอิทธิพลลงน้ำมันราคาถูกจากเวเนซุเอลาจะขนส่งไปยังจีนทางเรือได้สะดวกการคว่ำบาตรใดๆจึงไร้ผลนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป